สวัสดีครับอยู่กับผมบักโตซูโม่ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับทีมงานสทนงครับนี่วันนี้พามาดูเจ้าคุมัตสุครับเก็บบ่อแล้วครับนี่ครับเรียบร้อยครับสระลูกนี้สระ1 ไร่ของตะตุงครับจบแล้วนี่ครับขุดไม่เข้าครับตรงนี้ตรงกลางเป็นหินหมดเลยครับนี่ก็กำลังเก็บคูสระครับมาขุดเอาหน้าดินที่ลอกเอามาสต็อกไว้ครับมาดูเทเลอร์ของสทนกนะครับ โอ้เรียบร้อยครับเท้าเดียวไม่ขยับเลยเฮ้ยหักล้อไปนู่นเลยแล้วขวางเลยเฮ้ยล้อขวางล้อมันขวางพอเอาถอยเราเดียวครับคันนี้165 แรงม้าขับโดยเสียแจ็คน้ำซิ่งครับไปเลยเข้าไปนู่นไปเลยเจนครั้งพอมาดูคิวแรกครับเจแม็กครับโลกหน้าดินครับ
นี่ก็เหลือน่าจะประมาณอีกคนละ2 เที่ยวครับน่าจะหมดกองนี้เป็นทรายสวยๆเลยครับเนี่ยเอาไปเทถมสระครับช่วงนี้ไม่มีที่เทแบบขานอกเลยครับมีแต่งานซุ้มงานเหมามาดูของเซแจ็คครับฮะสัญชาติบ้านเจออาหิงกดต้นแตรเสียเลยครับนี่เซแจ็คอาหิงขึ้นมาเล่นบนรถกดต้นแตรเสียหมดเลยทีมงานเจริญทรัพย์ก็โจทย์ครับวันนี้น่าจะหมดงานแล้วครับนี่ก็มาวิ่งร่วมกับสทนครับเนี่ยนะรถเยอะแล้วเนาะโอ้เที่ยวนี้เสียหน่อยจะเต็มครับมาสบายครับเสร็จแจ็คโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่องบักโตซูโม่ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะย้ายไปทางไหนต่อครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ